พอเราเจอตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยเราเขียนโครงสร้างไว้รอเลยขา1ขา2ขา3หันหน้าเข้าตัวขา1อยู่ซ้ายมือ1 2 3ถ้าใช้ในลักษณะปรับแรงดันที่มีขาใดขาหนึ่งไปแตะกราวขา1จะต้องเป็นกราวเสมอครับผมก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้สเก็ตวงจรออกมานะครับคร่าวๆนะครับก็เป็นไปตามที่ผมคาดหมายเนาะวงจรนี้ก็มันก็จะคล้ายๆของผมแหละแต่ของเขาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มองค์ประกอบเข้ามาหลายส่วนนะครับจึงทำให้อุปกรณ์ของเขาเยอะประสิทธิภาพเนี่ยของเขาเนี่ยเหมือนกับของผมนั่นแหละนะครับแต่วงจรเขานี่ก็เป็นสิ่งที่เขาออกแบบมานะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะสามารถออกแบบไหนก็ได้ไม่มีผิดเลยนะครับขอให้ตอบสนองความต้องการของเราหรือตอบโจทย์การใช้งานนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะตรงนี้จะเป็นคาปาใหญ่นะครับคาปาหลักเลยนะเราเรียกว่า V-in นะครับแหล่งไฟหลักนะครับก็คือคาปานะครับคาปาจะได้มาจากบลิดไดโอดก็ได้จากหม้อแปลงที่แปลงไฟบ้านลงมาแล้วนะที่สามารถเหนี่ยวนำตัวเองได้นะครับจากนั้นเวลาไฟเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะวิ่งเข้ามานะครับก็จะเป็นบวกเป็นลบเข้ามาเก็บไว้ที่คาปาจากนั้นระบบเนี่ยเขาทำอะไรนะครับไฟก็จะวิ่งมาตามเส้นเลยนะครับมารออยู่ที่หน้าทรานซิสเตอร์แล้วก็จะมีทรานซิสเตอร์ตัวที่2นะครับดูแล้วเนี่ยเป็น NPN นะครับการจัดวงจรของเขาก็ดูเหมือนเขาจะพุทไฟจากตรงนี้ลงมาชาร์จขา B นะครับนี่คือทรานซิสเตอร์ตัวที่2นะครับแล้วก็เจอทรานซิสเตอร์ตัวที่3อีกนะทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดูเหมือนก็นะครับจะทำหน้าที่เหมือนกับตัวนี้แต่ตัวนี้จะทำหน้าที่ชาร์จไฟ V-in นะครับไปชาร์จขาเบสนะครับพอเติมไฟให้ขาเบสตรงนี้ก็จะพุชไฟนะครับตรงนี้พุชไฟตรงนี้ก็พุชไฟให้โหลดจะมีถึง3ซอสนะแล้วทรานซิสเตอร์ตัวนี้เขาได้ไฟมาจากไหนนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ถือว่าเป็นทรานซิสเตอร์ที่สำคัญเป็นทรานซิสเตอร์ที่ทำการชาร์จไฟเพื่อชาร์จขาเบสทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำงานนะครับก็ต่อเมื่อได้รับไฟเลี้ยงที่ขาเบสเนี่ยก็ได้มาจากการเซลล์ไบอัสนะฮะด้วยตัวต้านทาน 2.7K แล้วก็เก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะแบ่งกระแสมา47โอห์มนะฮะ47โอห์มก็เซลล์ไบอัสตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้ถ้าเกิด V-in นะครับมา12โวลต์เป๊ะเราสมมุติเหตุการณ์ก่อนว่าถ้าไฟ V-in เข้ามา12โวลต์จะเกิดอะไรขึ้น12โวลต์ก็จะไปเซลล์ไบอัสหลังจากที่ทรานซิสเตอร์ได้รับการเซลล์ไบอัสนะครับด้วยแรงดันไฟนะครับเท่าไหร่มันก็จะพุทไฟลงมานะครับสมมุติว่าตัวนี้ไบอัสด้วย12มันจะลงมาประมาณสัก11.5 นะครับมันจะมีการลดค่าลงนิดหน่อยนะครับเพราะอะไรนะครับมันจะต้องลบค่าไดโอดนะครับที่เป็น 0.5 โวลต์เนี่ยระหว่างขา B กับขา E เนี่ยนี่ก็ B C E นะครับ 11.5 โวลต์ก็จะมาไบอัสให้ตัวที่2ต่อ 11.5 โวลต์เนี่ยไบอัสปั๊บมันก็จะพุทไฟ12โวลต์ลงมาเท่าไหร่ครับลงมา11โวลต์นะฮะลดลงเป็นลำดับแล้วนะจากนั้น11โวลต์เนี่ยไบอัสให้ทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่นะฮะมันก็จะพุทไฟ12โวลต์เนี่ยลงมาประมาณสัก 10.5 โวลต์นะครับนี่คือลำดับขั้นตอนนะมันจะทำทันทีตอนที่เราเปิดเครื่องเข้ามาแต่ไฟจะวิ่งออกมาเลยไหมมันก็จะดูจะผิดกฎเพราะว่าอะไรตัวนี้มันเป็น power supply ที่สามารถหมุนแรงดันได้เขาจึงออกแบบวงจรที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ protection นะครับ protection อะไร protection ไม่ให้ไฟตรงนี้ออกมาถ้ามนุษย์ยังไม่หมุนนะยังไม่หมุนตัว VR ตัวเนี้ยยังไม่หมุนตัว VR เปิดเนี่ยไฟจะยังไม่ลงเขาจะทำยังไงนะครับเขาก็เลยออกแบบมาเขาจะต้องไปดึงไฟขา B ที่ชุดหลักดึงตรงไหนได้ดึงตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เป็นกระแสสูงนะสังเกตไหมทำไมถึงเป็นกระแสสูงนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีตัวต้านทานเลยทรานซิสเตอร์มีอัตราการขยายสูงตรงนี้จะนำกระแสสูงเลยตัวนี้เป็น TO นะ TO 92นำกระแสสูงสุดได้1แอมป์ตัวนี้1แอมป์เนี่ยวิ่งมาแล้ว1แอมป์เนี่ยตอนนี้วิ่งมาแล้วตรงนี้เส้น1แอมป์เลยนะ11โวลต์1แอมป์ถ้าเรามาดึงไฟตรงนี้ลงกราวเพื่อจะเบรกการทำงานของทรานซิสเตอร์ตัวนี้อาจจะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ร้อนแล้วก็ช็อตเลยนะฮะประเด็นที่1นะแล้วถ้าเกิดเรามาขโมยตรงนี้ล่ะนะครับเหมือนกันเลยเพราะว่าตรงนี้ไม่มีตัวต้านทานเลยการชาร์จไฟลงมาจากขา C มา E เนี่ยเป็นกระแสสูงเลยนะถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็น TO 92ก็นำกระแสสูงสุดได้1แอมป์นะ1แอมป์ก็วิ่งเข้าไลน์เรียบร้อยดึงตรงนี้ลงกราวไม่ได้นะครับจะต้องดึงตรงนี้นะฮะดึงตรงนี้ทำไมถึงดึงได้นะฮะเพราะว่ามันมีตัวต้านทาน pull up pull down นะฮะอยู่ที่ 2.7K 2.7K เนี่ยจะสามารถดึงได้
พอดึงเนี่ยนะฮะตรงนี้จะสามารถเป็นตั้งแต่0โวลต์ได้0โวลต์ถึงแรงจ่ายนะ0โวลต์ถึง Vin ตรงนี้สามารถทำได้ดึงถ้าเกิดเราใช้มนุษย์ดึงนะฮะมนุษย์เนี่ยไม่รู้ว่าตรงนี้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ดึงผ่านมนุษย์นะฮะเขาจะต้องมีกลไกในการดึงเวลาที่เขามาดึงเนี่ยเขาก็จะใช้ VR นี่แหละมาดึง VR เนี่ยเขาก็จะมาดึง VR จะทำหน้าที่มาควบคุมทรานซิสเตอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งทรานซิสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยผมได้ถอดออกไปแล้วนะครับเราเรียกว่าตำแหน่ง Q1 นะตำแหน่ง Q1 ก็คือตัวนี้นี่ตำแหน่ง Q1 นะครับ VR เนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะทำหน้าที่ปรับกระแสตรงเนี้ยมากน้อยแล้วกระแสก็จะไปไบอัสทรานซิสเตอร์มากน้อยตามถ้ากระแสไบอัสทรานซิสเตอร์มากทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็นำกระแสมากมันจึงดึงไฟที่ขา B ลงมามากดึงไปไหนครับดึงผ่าน LED แล้วก็ลงกราวนะครับก็จะทำให้หลอดสว่างแล้วก็จะทำให้ไฟกระแสตรงขา B เนี่ยลดลงไฟกระแสขา B ลดลงจะเกิดภาวะแรงดันยุบเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมุน VR นะครับมันจะไปควบคุมทรานซิสเตอร์ Q1 ให้ดึงกระแสเนี่ยที่ขา B ของ Q3 เนี่ยลงกราวพอกระแสขา B เนี่ยตอนแรกมันมีเท่าไหร่ครับมี12โวลต์อยู่ใช่ไหมเนี่ยยังไม่รวมที่มันใช้ไปนะพอถูกดึงลงกราวมากๆเนี่ยกระแสมันไม่พอมาเติมไงเพราะว่ามันถูกฟิกด้วย 2.7K นะครับแล้วก็47โอห์มจะเกิดภาวะกระแสลดแรงดันจึงลดตามนะครับมันจึงเกิดภาวะการไบอัสทรานซิสเตอร์ตัวนี้ด้วยแรงดันที่แปรผันนะครับพอเกิดการไบอัสทรานซิสเตอร์ด้วยแรงดันที่แปรผันจึงทำให้ตรงนี้ก็ได้รับการไบอัสที่แปรผันตรงนี้ก็แปรผันแรงดันตรงนี้จึงออกตามที่เราต้องการก็คือตั้งแต่0โวลต์จนถึงแรงจ่ายประมาณนี้นะนี่คือโครงสร้างของอุปกรณ์ตัวนี้เพราะฉะนั้นอาการเครื่องนี้คือมันปรับแรงดันไม่ได้สิ่งเดียวที่ผมไล่นะครับหนึ่งเลยเวลาผมเช็คผมก็จะเช็คตัวเกจก่อนเกจเขาทำงานถูกต้องไหมปรากฏว่าไอ้ตัวเกจเนี่ยก็ทำงานถูกต้องนะครับเรามีการทดสอบทั้งกระแสทั้งแรงดันนะทำงานถูกต้องตรงเป๊ะเลยจุดต่อไปที่เราจะต้องไล่แล้วก็ตรวจสอบนะครับก็คือโครงสร้างการทำงานโดยรวมทั้งหมดเรื่อง VR นี้สำคัญมากเพราะอะไรทำไมผมถึงเปิดช่องเรื่องของ VR กับทรานซิสเตอร์เพราะมันเป็นกลไกควบคุมหัวใจสำคัญของทุกอุปกรณ์ถ้าเราเข้าใจ VR ให้ถ่องแท้ไม่ว่าจะเขาใช้งานกลับด้านหรือรีเวิร์สขนาดไหนขอให้เราเข้าใจคอนเซปต์นะฮะเรื่องของ VR ขา1ขา2ขา3นะเราจะต้องมองให้ออกระหว่างโครงสร้างขา1ขา2ขา3เนี่ยความต้านทานเขาจะเป็นแบบนี้ระหว่างขา1กับขา2เนี่ยความต้านทานเขาจะเป็นแบบนี้ระหว่างขา2ขา3ความต้านทานจะเป็นแบบนี้เวลาที่เราหมุนไปทางขวามันก็เปรียบเสมือนเข็มมันไปทางขวาพอเข็มไปทางขวาเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนอะไรครับก็เหมือนกับความต้านทานระหว่างขา2กับขา3เนี่ยมันเริ่มต่ำลงส่วนความต้านทานขา1กับขา2เนี่ยมันจะเริ่มมากขึ้นนะฮะให้เราเข้าใจแบบแผนภาพแบบนี้ก่อนถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ของตัวต้านทานปรับค่าได้แบบนี้นะฮะแบบนี้หมุนปิดหมุนเปิดมันก็แล้วแต่ว่าใครบางท่านออกแบบวงจรหมุนเปิดหมุนปิดก็ได้นะครับมันทำได้หมดแต่เราจะต้องเข้าใจโครงสร้างข้างในของเขาพอเราเข้าใจโครงสร้างข้างในของเขาพอเราไล่วงจรเห็น VR เนี่ยเราเขียนไว้รอเลยให้เขียนแบบนี้ไว้รอเลยขา1ขา2ขา3มีตัวต้านทานพอเราเจอตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยเราเขียนโครงสร้างไว้รอเลยขา1ขา2ขา3หันหน้าเข้าตัวถ้าเป็นตัวต้านทานแบบนี้นะหันหน้าเข้าตัวเราเนี่ยขา1อยู่ซ้ายมือ1 2 3ถ้าใช้ในลักษณะปรับแรงดันที่มีขาใดขาหนึ่งไปแตะกราวขา1จะต้องเป็นกราวเสมอขา3เป็นไฟเข้าขา2เป็น V out ให้จำแค่นี้คอนเซปต์ให้จำในเรื่องของการปรับแรงดันก่อนส่วนเวลาที่เขาไปวางไว้ในวงจรเนี่ยไม่ว่าเขาจะวางในรูปแบบไหนช่างเขาไม่ต้องไปสนใจให้ไล่วงจรคือขา1ขา2ขา3ระหว่างขา1กับขา2โครงสร้างความต้านทานจะเป็นแบบนี้ถ้าเราเลื่อนมาสุดนะฮะถ้าเราเลื่อน VR มาสุดปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความต้านทานระหว่างขา1กับขา2เนี่ยลดลงพอเราหมุนมาทางขวาปั๊บขา1ขา2จะเริ่มมากขึ้นส่วนขา2ขา3จะต่ำลงนะครับมันจะแปรผันนะครับมันจะแปรผันแบบนี้นี่แบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นเหมือนจั่วบ้านให้จำจั่วบ้านไว้ขา1เหมือนจั่วบ้านไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูเวลาเราจินตนาการเนี่ยมันจะต้องมีหลักคิดนะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนคาน
คานนี่อันนี้ก็เป็นเหมือนจั่วนะครับนี่คือโครงสร้างของ VR นี่คือขา1ขา2ขา3นี่คือมือหมุนเวลาที่เราหมุนปิดวีดเกิดอะไรขึ้นความต้านทานระหว่างขา1กับขา2เนี่ยจะเริ่มต่ำลงส่วนความต้านทานระหว่างขา2กับขา3มันจะเริ่มมากขึ้นเนี่ยแบบนี้นี่นะอันนี้คือคู่2กับคู่3นะอันนี้คู่1กับคู่2แล้วเวลาเราหมุนเปิดฟืดจะเกิดอะไรขึ้นความต้านทานขา1กับขา2จะเริ่มมากขึ้นนะมากขึ้นความต้านทานขา2ขา3จะเริ่มต่ำลงให้เราจินตนาการแบบนี้ก่อนแต่ต่อให้เราหมุนแบบไหนก็ตามค่าความต้านทานระหว่างขา1กับขา3จะอยู่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเราเรียกว่า R total หรือ R รวมนะครับมันเป็นแบบนั้นเลยนะให้เข้าใจแบบนี้นะส่วนเวลาที่เขาอยู่ในวงจรเขาจะใช้ขา2กับขา3หรือใช้ทั้ง3ขาหรือใช้แค่2ขานะฮะช่างเขาในวงจรเนี้ยจะพบว่านะครับเขาใช้3ขาเลยนะครับแต่เราวัดดูเนี่ยไม่มีขาใดไปลงกราวเลยนะมันก็จะมีความโปรเฟชชั่นอลขึ้นมาอีกแบบไม่มีขาไหนไปลงกราวเขาใช้ในเรื่องของการปรับกระแสนะครับจะสังเกตว่าขา1ขา2ขา3ของ VR ตัวเนี้ยผมไล่วงจรดูเนี่ยไม่มีส่วนใดไปแตะกราวนั่นหมายความว่าวงจรนี้เขาไม่ได้ใช้ในลักษณะแบ่งแรงดัน VR ตัวเนี้ยเขาทำเพื่อปรับค่าความต้านทานนะระหว่างขา1ขา2หรือขา2ขา3เนี่ยเพื่อเป็นสูตรขนานตัวต้านทานนะครับนี่เห็นไหมถ้าเราจะมองนะตรงนี้ถือว่าเป็น V-in นะเขาใช้แรงดันเนี่ยที่ได้จากการ bias transistor เนี่ยย้อนกลับเข้ามาเพื่อมา bias transistor ตัวนี้ให้ดึงไฟที่ขา B เนี่ยต่ำลงนะครับด้วยอะไรก็ด้วยการปรับตรงนี้สมมุติว่าตอนนี้เราปรับคือปิดอยู่นะฮะปิดอยู่จะเกิดอะไรขึ้นความต้านทานระหว่างขา1ขา2จะต่ำลงพอเราหมุนเปิดปั๊บความต้านทานขา1ขา2จะมากขึ้นแต่ความต้านทานระหว่างขา2กับขา3เนี่ยจะน้อยลงแต่จะมากขึ้นหรือน้อยลง B ตัวนี้เป็น B1K ความต้านทานระหว่างขา1กับขา3เนี่ยต่อให้เราปรับแบบไหนก็ช่างมันจะได้ 1K นั่นหมายความว่าจุดตรงนี้เมื่อเทียบกับตรงขา3เนี่ยหมุนไปทางไหนมันก็จะได้ 1K ขา3เป็นกราวนะขา3มันมี330โอห์มลงกราวนะครับก็ถือว่าเป็นกราวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมุนเนี่ยจะเกิดกระแสไหลตรงนี้ลงกราวเนี่ยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแต่สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนก็คือระหว่างขา2เนี่ยจะเปลี่ยนเวลาที่เราหมุนเนี่ยเวลาที่เราหมุนปิดเนี่ยขา1กับขา2เนี่ยจะเหลือ0โอห์มนะหมุนปิดนะหมุนปิดจะเหลือ0โอห์มเวลาเราหมุนปิดก็คือมาทางซ้ายปิดนะเวลาเราหมุนเปิดจะมาทางนี้เวลาเราหมุนปิดเนี่ยนะครับนี่คือขา3นะเวลาเราหมุนปิดเนี่ยปั๊บเนี่ยขา1กับขา2จะเหลือ0โอห์มก็คือขา1กับขา2ทำไมเราหันแบบนี้เพราะว่าเราหันตีลังกาถ้าเราหันเอาขาขึ้นมันถือว่าตีลังกาเนี่ยขา1จะเป็นอย่างนี้นะเวลาเราหันตัวต้านทานปรับค่าได้เราจะได้ไม่หลงลืมนะครับให้เอาขาลงข้างล่างให้เปรียบเสมือนเขายืนเป็นมนุษย์ที่หันหน้าให้เรานะครับมันจะต้องมีหลักจำนิดนึงถ้าเรามีหลักจำมีหลักคิดนะครับให้พยายามจำทุกอย่างนะฮะในวงจรอิเล็กทรอนิกส์จำให้มันเป็นภาพให้ได้จำให้มันเข้ากับชีวิตจริงให้ได้นะครับเดี๋ยวทุกท่านเข้าใจได้เลยสมมุติว่าเวลาที่เราเลื่อนปิดอุปกรณ์นะครับคือเครื่องนี้ VR เนี่ยนะครับเวลาที่เราเลื่อนมาทางซ้ายสุดเนี่ยการออกแบบของมนุษย์เนี่ยเขาจะนิยมให้ปิดนะครับนิยมให้ปิดแผงวงจรไฟฟ้าหรือหยุดการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็จะนำค่าความต้านทานน่ะที่มันเกิดขึ้นระหว่างขา1กับขา2เนี่ยไปทำงานนะครับเมื่อเวลาเราเลื่อนปิดเนี่ยนะมันจะเกิดอะไรขึ้นเวลาเราเลื่อนปิดนะความต้านทานขา1กับขา2เนี่ยมันจะเหลือ0โอห์มนะครับเวลาเราเลื่อนปิดนะความต้านทานขา1กับขา2เนี่ยจะเหลือ0โอห์มหรือต่ำมากความต้านทานขา2กับขา3นะจะมากขึ้นนะอันนี้มัน B1K นะแต่ว่ามันคาดเคลื่อนสูงนะพอเวลาเราเลื่อนเปิดสุดเนี่ยนะครับขา2กับขา3นะจะเหลือ0โอห์มแทนส่วนขา1กับขา2เนี่ยจะเหลือ800โอห์มนะหรือเทียบเท่ากับตัวมันเลยนะฮะ
มันจะเท่ากับค่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะเท่ากับค่าตัวมันก็คือมันเหมือนกับการแบ่งแรงดันนั่นแหละนะฮะแต่มันจะแปรผันเวลาที่ผมเลื่อนปิดนะค่าความต้านทานมันจะลงมาแค่นี้ระหว่างขา1ขา2จะเหลือ0โอห์มนะพอเหลือ0โอห์มเกิดอะไรขึ้นกระแสไฟตรงนี้นะครับผ่านตัวต้านทาน420โอห์มมาวิ่งผ่าน0โอห์มมา0โอห์มมาก็จะวิ่งเข้าขาตรงนี้เลยขา2ต่อให้กับอะไรครับดูขา2ต่อให้ทรานซิสเตอร์ Q1 เมื่อได้รับกระแสไฟฟ้าที่420โอห์ม0โอห์มผ่านได้หมดจะเกิดอะไรขึ้นที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เมื่อได้รับไฟนะครับมันจะพยายามกินกระแสตรงนี้ลงมามากกินมากไปลงกราวจึงทำให้หลอดสว่างมากพอกินมากเกิดอะไรขึ้นนะฮะกระแสไฟที่อยู่ตรงนี้นะที่อยู่หน้าขาซึ่งหน้าขาก็ไปต่อขา B ของทรานซิสเตอร์ชุดหลักทรานซิสเตอร์ชุดหลักจึงถูกกินกระแสขา B ลงไปมากกินกระแสลงไปมากแรงดันก็จะลดลงพอตรงนี้แรงดันลดลงนะครับมันก็จะลดลงเป็นทอดๆเลยตรงนี้จึงลดลงด้วยนะครับนึกภาพตามนะแล้วเวลาเราเลื่อนเปิดล่ะเวลาเราเลื่อนเปิดจะเกิดอะไรขึ้นเวลาเราเลื่อนเปิดเนี่ยก็หมายถึงว่าเราจะยอมใช้แรงดันตรงนี้ให้มากขึ้นแล้วเราถึงได้หมุนเปิดพอเราหมุนเปิดเนี่ยมันก็จะเกิดว่าความต้านทานมันก็จะวิ่งไปทางนี้ค่าความต้านทานระหว่างขา1กับขา2เนี่ยมันจะมากขึ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะมันมากขึ้นค่าความต้านทานมันมากขึ้นกระแสไฟเนี่ยจากตรงนี้มันก็วิ่งผ่านได้น้อยลงพอตรงนี้หมุนสุดนะฮะตรงนี้จะ 1K เลยนะขา1ขา2จะ 1K ส่วนตรงนี้จะเหลือ0โอห์มตรงนี้ได้ 1K ตรงนี้0โอห์มเกิดอะไรขึ้นหมุนสุดนะตรงนี้ 1K ตรงนี้0โอห์มก็จะเกิดว่า420โอห์มผ่าน 1K กระแสไหลน้อยมาปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นการถ่วงไว้ด้วยนะครับเพราะมันมีสวิตช์นะตรงนี้มันมีสวิตช์เลือกให้เราเข้าใจทีละส่วนนะอย่าเพิ่งมองสวิตช์ตรงนี้มันก็แค่จะทำให้ตรงเนี้ยนะครับข้ามไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สุดท้ายแล้วตรงนี้มันจะข้ามไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเหมือนกับมีการถ่วงไว้มันจะเป็นการขนานสมมุติว่าตรงเนี้ยผ่านมาได้420โอห์มนะครับตรงนี้จะเกิดแยกมาเนี่ยเราเรียกว่า R1 R2 R2 เนี่ยมันก็จะเป็นการขนานตัวต้านทานขนานความต้านทานจะต่ำลงนะครับนึกภาพไหมมันจะถ่วงกันสมมุติว่าเวลาเราเลื่อนเปิดเนี่ยหมายความว่าเรายอมใช้แรงดันไฟฟ้าตรงนี้เยอะแล้วเราถึงได้เปิดเยอะถูกไหมเพราะเปิดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น420โอห์มมาผ่าน 1K ก็เป็น 1.4K นะครับก็จะเข้าสู่การขนานตัวต้านทานกระแสไฟจะผ่านน้อยเลยพอน้อยเนี่ยกระแสไฟจึงไปไบอัสทรานซิสเตอร์น้อยนะครับส่วนหนึ่งไปไบอัสทรานซิสเตอร์น้อยยังไม่เท่าไหร่นะไปไบอัสทรานซิสเตอร์น้อยยังไม่เท่าไหร่นะอย่าลืมว่าตรงเนี้ยมันเหลือ0โอห์มนะระหว่างขา2กับขา3เวลาเราเลื่อนเปิดสุดตรงนี้จะเหลือ0โอห์มเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะมันก็กระแสไฟก็จะมาทางนี้ด้วยนะครับ320โอห์มตรงนี้จึงเปรียบเสมือน R2 นะส่วน420โอห์มกับ 1K เนี่ยที่อยู่จุดเชื่อมต่อตรงเนี้ยนะก็จะเป็น R1 เท่ากับเท่าไหร่เวลาเราหมุนเปิดสุดนะ420บวก 1K นะครับ 1.4K R2 320โอห์ม330โอห์มเข้าสูตรแบ่งแรงดันส่วน R1 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องไปเข้าสูตรขนานตัวต้านทานกับ 10K ด้วยนะนึกออกไหมจะกลายเป็นว่าไม่ได้ 1.4K แล้วมันจะมากขึ้นนะฮะกลายเป็น 5K นะโดยประมาณนะ 5K หรือ 3K เนี่ยกระแสไฟก็จะผ่านน้อยยังไม่เท่าไหร่ส่วนหนึ่งไหลลงกาวไป320โอห์มเป็น R2 นะฮะแรงดันตรงเนี้ยมันจึงลดต่ำลงมากพอลดต่ำลงมากเกิดอะไรขึ้นครับก็จะไม่มีแรงดันไปไบอัสทรานซิสเตอร์พอไม่มีแรงดันไปไบอัสทรานซิสเตอร์หรือกระแสไม่พอทรานซิสเตอร์ก็จะทำงานน้อยลงพอน้อยลงเนี่ยแรงดันขา B ก็มากขึ้นมันก็ไบอัสมากขึ้นแรงดันก็มากขึ้นนี่คือกลไกของเครื่องนี้นะครับแล้วผมก็ได้ถอดทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ออกไปนะครับเพื่อเช็คการทำงานว่าถ้าถอดทรานซิสเตอร์2ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยแรงดันตรงนี้จะพุ่งสูงไหมจากปกติเนี่ยตามที่ต้นคลิปนะแรงดันตรงนี้จะออกเพียง 3.3 โวลต์เท่านั้นเองตอนแรกนะ
ครั้งแรกเนี่ยออก 3.3 ตอนแรกแรงดันตรงเนี้ยที่อยู่หน้า R นะอยู่หน้า R field เนี่ยมันได้ 3.3 โวลต์เองมัลติมิเตอร์นะตัววัดก็ถูกต้องนะตัวกระแสก็จูนแล้วเรียบร้อยถูกต้องจุดตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วแต่จุดที่มีปัญหาคือแรงดันมันออก 3.3 โวลต์ตลอดแล้วปรับไม่ได้ด้วยนะถ้าเราเข้าใจทรานซิสเตอร์เนี่ยเวลาที่ทรานซิสเตอร์ได้รับการไบอัสแบบแปรผันมันจะออกแรงดันแปรผันใช่ไหมแต่เวลาเราปรับเนี่ยมันออก 3.3 ตลอดเลยนั่นหมายความว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นแรงดันแบบคงที่มันไม่ได้อ้างอิงการปรับแรงดันของเราเลยนะครับมันไม่ได้อ้างอิงการปรับแรงดันมันไม่ได้ส่งสัญญาณมาควบคุมตัวนี้แล้วมันไม่ส่งมาจริงๆหรือว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เขาไม่ทำงานกันแน่เราก็จะต้องวัดตัวต้านทานดูนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้นะฮะอย่างน้อยเราวัดนิดนึงวิธีการวัดตัวต้านทานปรับค่าได้ง่ายมากนะครับหลายคลิปแล้วนะ ง่ายๆเลยนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับความต้านทานระหว่างขา1กับขา2เช็คนะฮะให้เช็คเป็นคู่นะ1กับ2 2กับ3นะครับปั๊บตอนนี้เราปิดอยู่1กับ2เป็น0 โอห์มเลื่อนเปิดครับเลื่อนเปิดได้ตัวต้านทานไม่ช็อตเนี่ยนะฮะถูกต้องนะขา2กับขา3บ้างนะครับตอนนี้เป็น0 โอห์มเลื่อนปิดครับความต้านทานจะต้องมากขึ้นนะตัวต้านทานปรับค่าได้ไม่เสียนะครับไม่เสียตัวต้านทานปรับค่าได้สามารถที่จะส่งกระแสไฟไปไบอัสได้แต่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแรงดันตรงนี้ไม่เปลี่ยนหรือมันจะทำให้แรงดันตรงนี้ไม่เปลี่ยนด้วยนั่นก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะฮะผมถอดมา2ตัวเลยปรากฏว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะเขาลีกนะแต่เขาลีกเนี่ยอยู่ย่านแรงดันสูงเวลาที่เราวัดNPN ใช่ไหมครับเราจับย่านไดโอดนะ NPN นะ NP นะครับ N นะมีค่าตกค่อมไดโอด 0.5 เหมือนกันเลยตรงนี้ก็มีค่าตกค่อมไดโอด 0.5 เหมือนกันไม่มีผิดเลยนะครับเดี๋ยวไปวัดดูนะครับขา B นะครับขา B คือขาไหนขา B คือขาซ้ายสุดนะขา B 0.6 นะฮะตัวนี้ถูกต้องนะมันเป็นแบบนี้นะมาดูอีกตัวบ้างขาขวาสุดคือขา B นะ NP นะครับไฟบวกจับขา B 0.4 คราวนี้เอาจับขา C บ้างวัด C กับ B ได้ 0.5 เห็นไหมครับมันได้ 0.4 กับ 0.5 ซึ่งทรานซิสเตอร์เนี่ยแรงดันตกค่อมไม่เท่ากันนะครับให้เราวัดอะไรวัดความต้านทานนะครับวัดความต้านทานระหว่างขาเลยขา B มีความต้านทาน 1K มันลีกครับเนี่ยระหว่างขา C กับขา E ได้ 7K นะครับเนี่ย 7K เราวัดดูเนี่ยได้ 7K 7K หมายความว่ายังไงนะหมายความว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ยังไม่สั่งการทำงานเลยตรงนี้นำกระแสลงแล้ว 7K กระแสไหลนะกระแสตรงนี้จึงออกน้อยไงแล้วยังไม่พอระหว่างขา B กับขา E นะครับเราก็วัดดูความต้านทานนะความต้านทานระหว่างขา B กับขา E นะเอา B กับ E ก่อน B กับ E ได้ 1K B กับ E ได้ 1K นี่ 1K B กับ E ได้ 1K หมายความว่าจะเกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราปรับเนี่ยกระแสไฟแทนที่จะไปไบอัสทรานซิสเตอร์แล้วทรานซิสเตอร์ทำงานนะไม่ไบอัสตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ลงกล่าวเป็น R2 จึงทำให้แรงดันลดลงพอลดลงปั๊บไม่พอไปไบอัสพอไม่พอไปไบอัสหรือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานจึงทำให้แรงดันตรงนี้นะครับลดลงลดลงเพราะอะไรเพราะว่าระหว่างขา C ขา E มันลีกอยู่ 7K นะฮะพอลีกอยู่ 7K เกิดกระแสลดแรงดันลดตามตรงนี้จึงออก 3.3 โวลต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบวงจรดูนะครับตอนนี้เราเอาทรานซิสเตอร์ตัวที่ลีกออกไปแล้วนะครับเรามาดูว่าถ้าเราป้อนไฟมาเนี่ยไฟจะออกไหมแต่ว่ามันยังปรับไม่ได้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่ทรานซิสเตอร์ตัวใหม่เข้าไปนะตัวนั้นนะครับเราจะวัดก่อนนะครับเราจะวัดเราง่ายขึ้นแบบนี้เลยนะครับป้อนไฟเข้าที่ไหนครับก็ป้อนไฟเข้าคาปาเลยคาปาใหญ่ที่ออกจากชุดเมนเนี่ยจะเหลือ10โวลต์เท่านั้นนะครับเขาก็จะออกมาผ่านสายเหลืองเหลือ 10.5 โวลต์หรือ10โวลต์เนี่ยโดยประมาณนะครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ยจะออกแค่ 3.3 นะเมื่อก่อนเนี่ยจะออกแค่ 3.3 ตอนนี้คือออก10 โวลต์แล้วนะฮะเพราะว่าไม่มีใครมาดึงนะฮะไม่มีใครมาดึงขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วขา B ขา E นะฮะขา B 11.9 ขา E 11.2 นะฮะจะลดลงเรื่อยๆนะจนออกจากที่เราไปใช้งานคือ10 โวลต์นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะเราไปดูในเรื่องของตรงปรับแรงดันบ้างปรับแรงดันเนี่ยอันนี้คือตำแหน่งขา2นะตำแหน่งขา2ของ VR เนี่ยก็คือขานี้นะครับขา2ตอนนี้เราวัดขา2อยู่เวลาที่เราหมุนไปหมุนมาเนี่ยแรงดันตรงนี้จะเปลี่ยนจากเมื่อก่อนไม่เปลี่ยนเลยนะจากเมื่อก่อนวัดเท่าไหร่ก็ได้แค่2 โวลต์ วัดเท่าไหร่ได้แค่2 โวลต์นะแต่ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนี้นะผมจับที่ขา2นะครับหมุนครับหมุนขึ้นแรงดันลดลงหมุนลงแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับหมุนลงแรงดันเพิ่มขึ้นหมุนขึ้นแรงดันลดลงเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับก็หมายความว่าคือเขาออกแบบกลับด้านนะครับหมายถึงว่าเวลาปิดเนี่ยเวลาที่เราปิดเนี่ยทำไมแรงดันไฟฟ้าที่ขา2เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับเวลาที่เราปิดเนี่ยสาเหตุที่เขาออกแบบมาให้ขา2เนี่ยแรงดันมันสูงขึ้นก็เพราะว่าเขาต้องการเอาแรงดันตรงเนี้ยไปทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานพอทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานมันก็จะดึงไฟลงไงพอดึงไฟลงเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็แรงดันก็ออกน้อยหรือปิดเลยมันก็ไม่ทำงานหรือที่เราเรียกเทคนิคนี้ว่านะครับเป็นการขโมยไฟขาเบสหรือการดึงไฟขาเบสนะครับหรือการไบอัสแบบขัดแย้งนั่นเองวงจรของผมก็สามารถอัปเกรดได้นะฮะแต่ว่าเราจะไม่เอาวงจรของเขาไปอัปเกรดมันก็อีกแบบนึงที่ผมคิดได้เป็นอีกแบบนึงก็เดี๋ยวผมทำออกมาเดี๋ยวผมจะทำเป็นซีรีส์นะครับมันทำอะไรได้เยอะมากนะครับแล้วก็การควบคุมทางไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกทำให้เป้าหมายปลายทางออกตามที่เราต้องการได้ถือว่าจบนะครับประมาณนั้นถือว่าจบเลยเป็นเกี่ยวกับทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ลีกจึงทำให้ควบคุมทางไฟฟ้าไม่ได้นั่นเองทรานซิสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยตัวที่ลีกเนี่ยก็คือตำแหน่ง Q1 เนี่ยมันลีกระหว่างขา C กับขา E จึงทำให้ไฟอยู่ดีๆไหลลงมาเองยังไม่ได้สั่งก็ไหลลงมาจึงทำให้เวลาเราปรับเท่าไหร่ก็ช่างแรงดันจึงเหลือเท่านั้นแหละนะครับประมาณนั้นต่อไปเดี๋ยวผมหาทรานซิสเตอร์มาใส่นะแล้วเราจะได้ไปเก็บงานกันนะครับเดี๋ยวเราหาทรานซิสเตอร์ดีๆมาใส่จากนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีก่อนที่เราจะไปประกอบนะครับประมาณนั้นนะครับสักครู่นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ